วัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเปเป้ฐานระวีเหมือนสุดใจนะครับและนี่คือรายการอยุธยา Long Tail Boat Racing 2016 สนามหนึ่งครับต้องขอบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าสถานที่ที่ผมกำลังยืนอยู่นี้นะครับคือณบริเวณอ่างเก็บน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแถวบริเวณเขาเรียกว่าเป็นทุ่งภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับถือว่าเป็น2วันแห่งการแข่งขันนะครับผมของเรือหางยาวนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมการแข่งขันเรือเร็วแห่งประเทศไทยนะครับและที่สำคัญครับเป็นครั้งแรกครับผมที่มีการกีฬาแห่งประเทศไทยมาทำการรองรับการแข่งขันครั้งนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้ครับเรือเร็วต่างๆมากมายเรือหางยาวไม่ว่าจะเป็นประเภทตอนเดียว2ตอนเยอะแยะมากมายครับจะมาลงแข่งขันกันครับณบริเวณที่แห่งนี้นะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนี่คือสนามแรกด้วยนะครับผมและที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นเรือ1ตอน2ตอนวันนี้เนี่ยมีขับเคี่ยวกันอย่างเขาเรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับในวันที่19แล้วก็20มีนาคมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับการแข่งขันจะเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับไปครับท่านผู้ชมครับสมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยเป็นสมาคมกีฬาใหม่เอี่ยมเลยนะครับที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองและล่าสุดนอกจากการแข่งขันเรือเร็วประเภทเรือเร็วสุดหนึ่งซึ่งมีนักแข่งแนวหน้าของประเทศไทยลงทำการแข่งขันตลอดทั้งปีที่ผ่านมาคือปีพุทธศักราช 2558 ในปีพุทธศักราช 2559 นี้นะครับทางสมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยได้มีการจัดการแข่งขันเรือหางยาวชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยครับนอกจากเรือสุดหนึ่งนะครับเรือมาตรฐานระดับโลกก็ยังมีเรือที่ทำจากภูมิปัญญาของคนไทยเรือหางยาวครับที่เราเห็นกันทั่วประเทศไทยมีการแข่งขันนะครับโดยจะมีรุ่นที่เก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยกันทั้งหมด5รุ่นด้วยกันประกอบไปด้วยเรือเครื่องหางยาว2ตอนเครื่องยนต์4สูบเครื่อง K Standard นะครับเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4สูบเครื่อง K Standard แบบบนทุ่นหรือว่าแข่งขันในสกิทนะครับเรือเครื่องหางยาว2ตอนเครื่องยนต์ BT9 3แหวนบนทุ่นหรือว่าแข่งขันแบบเซอร์กิตมีเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4จังหวะ13แรงม้าบนทุ่นนะครับแล้วก็มีเรือเครื่องหางยาว2ตอนเครื่องยนต์150 cc จูเนียร์แข่งขันแบบบนทุ่นครับการแข่งขันเรือหางยาวขออนุญาตอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อนนะครับเรือเนี่ยแบ่งง่ายๆเป็น2อย่างหรือว่า2ประเภทของเรือมีเรือเครื่องหางยาว2ตอนกับเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวครับเรือเครื่องหางยาว2ตอนนั้นมีการแข่งขันกันในรูปแบบของการวัดทางตรงนะครับหรือว่าแข่งขันแรกวิ่งทางตรงลุยกันเลยครับว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนส่วนเรือเครื่องหางยาวแบบตอนเดียวนั้นจะมีการแข่งขันกันแบบเซอร์กิตนะครับแต่เรือเครื่องหางยาว2ตอนก็แข่งขันแบบเซอร์กิตได้เหมือนกันต้องขออนุญาตเรียนเรื่องของรูปแบบของเรือที่แตกต่างกันเรือเครื่องหางยาว2ตอนนั้นจะมีการประดิษฐ์ท้องเรือแตกต่างกัน2ช่วงแต่ว่าถ้าเป็นตอนเดียวนั้นช่วงเดียวเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกับทำจากวัสดุชิ้นเดียวกันตลอดทั้งท้องเรือครับเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวจะมีอาการขีดที่มีการกระดอนจากผิวน้ำแต่ว่าเรือเครื่องหางยาว2ตอนนั้นจะไม่มีการกระดอนจากผิวน้ำครับการแข่งขันเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยสนามแรกครับแข่งขันกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่าทุ่งภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ภายในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเลยเขตโบราณสถานต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปนิดเดียวเท่านั้นครับก็จะถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือที่ชาวอยุธยาเรียกกันว่าทุ่งนเรศวรนั่นเองครับในพิธีเปิดการแข่งขันครับก็มีคุณฐานระวีเหมือนสุดใจนะครับเป็นพิธีกรของงานนี้ก็ได้รับการต้อนรับจากชาวอยุธยาเป็นอย่างดีแข่งขันในช่วงเดือนมีนาคมเข้าสู่หน้าร้อนแต่ก็ยังไม่ถึงว่าร้อนจัดมากนะครับการแข่งขันผ่านไปได้ด้วยดีครับเรามาชมไฮไลท์กันครับนางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เกียรติมากล่าวรายงานด้วยนะครับการแข่งขันในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยุธยานะครับและก็นักกีฬาทั้งหลายที่เข้าร่วมการแข่งขันเพราะถือว่าเป็นมิติใหม่ของการแข่งขันเรือหางยาวประเทศไทยเลยนะครับมีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเก็บคะแนนสะสมถึง5รุ่นด้วยกันครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาการแข่งขันมีขึ้น2วันนะครับตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ซึ่งมีนักกีฬาจากทั่วประเทศไทยเข้ามาแข่งขันครับผมขออนุญาตอธิบายเรื่องของเรือนิดหนึ่งนะครับ
เรือตอนเดียวนั้นท้องเรือมีตอนเดียวบางคนอาจจะเรียกว่าเรือกระบะมีที่มาจากเมื่อก่อนหัวเรือกับท้ายเรือต้องมีขนาดเท่ากันเหมือนกระบะนะครับเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละต่อมาทำให้หัวเรือเล็กลงบางคนก็เรียกกันว่าเรือกระโดดเพราะว่าลักษณะการวิ่งของเรือเหมือนกับจะกระโดดไปกระโดดมานะครับกระดอนผิวน้ำนั่นเองเรือ2 ตอนท้องเรือมี2 ตอนครับเวลาวิ่งจะไม่กระโดดเหมือนกับเรือตอนเดียวนอกจากนี้แล้วเครื่องยนต์ที่เรียกกันว่าเครื่อง K นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคนที่เล่นรถยนต์มาก่อนก็จะรู้จักในนามของ KE อาจจะเป็นเครื่องรถตู้หรือว่ารถเก๋งโตโยต้าสมัยก่อนนะครับก็มีตั้งแต่ 4K 5K ไปจนถึง 7K แต่ที่ใช้ในการแข่งเรือนั้นจะเป็น 4K และ 5K อันนี้คือตัวย่อของพวกเรือที่ใช้เครื่องยนต์ KE ทั้งหลายนะครับนอกจากนี้แล้วเรือที่ใช้เครื่องยนต์4 จังหวะ13 แรงม้า Standard เป็นเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ตอนแรกระบุว่าเป็น Honda เพราะว่ายี่ห้ออื่นส่วนใหญ่จะเป็น2 จังหวะนะครับแต่ตอนหลังไม่ระบุว่ายี่ห้ออะไรครับจริงๆพวกยุโรปก็มีเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ13 แรงม้าเท่านั้นครับสำหรับพลังของเครื่องยนต์แต่ว่าสามารถปรับแต่งแล้วก็ไปได้เร็วทีเดียวครับถือว่าเป็นรุ่นกลางของการแข่งขันแล้วก็ยังมีเครื่องยนต์ BT9 3 แหวนนะครับเป็นเครื่องยนต์ทางการเกษตรที่เรียกกันว่า Rotax จริงๆแล้ว Rotax นี่ก็เป็นเครื่องที่สามารถใช้ในการขับโกคาร์ทได้ด้วยพวกเครื่องสูบน้ำเครื่องมือใดๆจัดว่าเป็นเครื่องรุ่นเล็กแล้วก็มี150 cc Junior ครับเป็นรุ่นเล็กเหมือนกันนะครับความจุบวกสูบ150 ลูกบาศก์เซนติเมตรการแข่งขันกีฬาเรือเร็วนั้นเนี่ยอย่างที่ได้เรียนนะครับว่าถือว่าการใช้เรือเป็นวิถีชีวิตทางสมาคมเรือเร็วได้มาจัดตรงนี้เนี่ยก็จะได้ช่วยเสริมช่วยทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้เห็นนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้มีส่วนร่วมนอกจากนั้นในด้านต่างๆจะเป็นสิ่งที่ตามมาในเรื่องของการค้าการขายการท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ผมต้องขอบคุณทางสมาคมเรือเร็วคณะผู้จัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งขอให้การดำเนินการในครั้งนี้ทั้ง2 วันนะครับเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยประสบความสำเร็จแล้วก็หวังใจอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้านะครับทางสมาคมเรือเร็วแห่งประเทศไทยจะได้มาจัดการแข่งขันกีฬาความเร็วทางน้ำประเภทเรือเครื่องหางยาวหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับในพระนครศรีอยุธยาต่อไปซึ่งก็จะทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือภาคส่วนก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะให้ความร่วมมือสนับสนุนนะครับครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาความเร็วทางน้ำประเภทเรือเครื่องหางยาวอยุธยาลองเทลโบ๊ทเรซซิ่ง 2016 สนามที่ 1 ณ อ่างเก็บน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณ บัดนี้ขอบคุณครับผมต้องขอกราบขอบคุณจริงๆนะครับผมสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่คอยเอื้อเฟื้อนะครับผมแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือครับถึงให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย เรสแรกครับเรือเครื่องหางยาว 2 ตอนครับเครื่องยนต์ BT9 3 แหวนส่วนทุนอย่างที่บอกแล้วครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องโรทักนะครับเป็นเครื่องสูบน้ำหรือว่าเครื่องมืออะไรก็ตามครับออกจากฝั่งครับในช่วงแรกจากจุดสตาร์ทนะครับจะวนเรียบขอบของอ่างเก็บน้ำหลังจากนั้นจะวนไปทางด้านซ้ายซึ่งจะเป็นทิศทางที่เรียบกับถนนใหญ่และผ่านอีกทุ่นหนึ่งจะวนกลับมาการแข่งขันนั้นแข่งขันในรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับบนทุ่นนี่แหละครับลักษณะของเรือที่ไม่กระดอนหรือว่าเรือ2 ตอนครับโอ้ขี่กันได้เร็วมากๆครับดูการบังคับเรือครับดูการทิ้งเข้าโค้งครับดูการเข้าทุ่นสุดๆจริงๆครับไม่ธรรมดาครับนักแข่งแต่ละคนนักแข่งไทยฝีมือดีทีเดียวครับตอนนี้ที่มาแรงมากๆคือหมายเลข16นะครับสุวิทย์ศรีทองเอี่ยมครับเรือโชคอนันต์มาดีมากๆครับแต่เจอคู่แข่งขันอย่างโอเล่ช่างวิทย์ช่างโตเชียงกงคือสมภพโลหะศาสตร์บี้ขึ้นมา16นี่แหละครับคุณสุวิทย์นะครับหมายเลข5มาอีกคนครับเชิดชัยอิบเอกจากปูทะเลโชคนิมิตร
บี้ตีโค้งเข้ามาแม่ด้านในได้เปรียบหรือเปล่าด้านในได้เปรียบที่แม่ไม่ใช่ครับโอ้โหด้านนอกรักษาความเร็วได้ดีครับยังไปต่อครับสุวิทย์ศรีทองเอี่ยมนี่แหละครับไฮไลท์ของการแข่งขันครับเรือเร็วแบบนี้ต้องใช้ทักษะในการควบคุมในส่วนของกติกาการแข่งขันนั้นหมวกกันน็อกกับเสื้อชูชีพเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักกีฬาครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่เป็นกีฬาความเร็วเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งคือความปลอดภัยมากครับดูครับหมายเลข20ขึ้นมาดีจริงๆหลายคนครับเป็นนักแข่งที่มีประสบการณ์แข่งขันแถวบ้านแต่ตอนนี้เข้ามาสู่ระดับชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วมาดูรอบชิงชนะเลิศที่1นะครับเป็นเรือหางยาว2ตอนเครื่องยนต์ BT9 3แหวนเป็นลักษณะของเซอร์กิตหรือว่าบนทุ่นนี่คือรายชื่อนักกีฬาที่แข่งขันครับจากทั่วประเทศจริงๆนะครับมีทั้งจากภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ทุกภาคของประเทศไทยครับรวมตัวกันที่นี่ออกตัวมาแล้วครับตอนนี้ขึ้นมาแรงอีกครั้งครับหมายเลข16ไม่ธรรมดาจริงๆครับคุณสุวิทย์ศรีทองเอี่ยมครับดูครับดูลักษณะของการวิ่งทางตรงนี่เหมือนกับนักกีฬามอเตอร์ไซค์หมอบเลยนะครับแล้วก็เข้าทุ่นแรกดูลักษณะการเข้าทุ่นดูการแบนเข้าทุ่นครับรักษาลายดีเอาเรือมีปัญหา1ลำครับเรือหมายเลข6ของคุณสมภพโลหะศาสตร์ตอนแรกมาดีๆเรือมีปัญหาซะแล้วครับเรือหางยาวเองเป็นความคิดของคนไทยตอนแรกเนี่ยก็ขี่เรือมาดีๆปรากฏว่าเรือมีปัญหาก็เลยคิดวิธีใหม่จะถอยหลังเข้าฝั่งหรือว่าเข้าไปสู่ที่จอดคิดไปคิดมาทำแบบนี้ได้ด้วยก็เลยคิดค้นเรือหางยาวขึ้นมาครับนี่คือที่มาที่ไปตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเรือหางยาวของประเทศไทยตั้งแต่สมัยสมบูรณ์นายาสิทธิราชดูนักกีฬาแต่ละคนมุ่งมั่นมากๆครับพวกนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยส่วนใหญ่ก็แข่งแถวบ้านแข่งในแม่น้ำแข่งในบึงแถวบ้านแต่คราวนี้มาสู่สนามใหญ่มีแชมป์ประเทศไทยเป็นเดิมพันครับเรามีภาพถ่ายจากโดรนด้วยนะครับทีมงานถ่ายทอดของเรานั้นใช้เทคโนโลยีล้ำนำสมัยครับมีโดรนให้ดูด้วยดูการเข้าทุ่นจริงๆแล้วนี่คือสนามแรกของการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยนักกีฬาต้องพยายามสะสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวหลายอย่างในการแข่งขันบางคนยังไม่คุ้นกับหมวกกันน็อกแข่งขันสมัยก่อนนะครับไปซิ่งแถวบ้านซิ่งบนเรือแถวบ้านปรากฏว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไม่มีชูชีพแหละแต่ว่าต้องสร้างความคุ้นเคยครับมาแข่งขันระดับนี้มาตรฐานสำคัญเพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกกับชูชีพจำเป็นมากในส่วนของนักกีฬาก็ลุยเต็มที่ครับและต้องขอชมอย่างหนึ่งนะครับว่าบริเวณทุ่งนเรศวรอ่างเก็บน้ำที่ใช้เป็นสถานที่แข่งขันแห่งนี้โอ้โหน้ำใสจริงๆครับน้ำดีมากๆและเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่จริงๆเป็นแหล่งที่ปล่อยน้ำให้กับชาวนาชาวไร่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเขตใกล้เคียงได้ใช้น้ำเรียกว่าเป็นแหล่งสำหรับการเกษตรที่สำคัญสำหรับประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงครับจริงๆจากนี้ไปสุพรรณบุรีก็ไม่ไกลนะครับไปได้หลายจังหวัดเลยเอาละครับหมายเลข18ขึ้นมาดีมากๆชวลิตแก้วอ่ำครับโอ้โหชวลิตแก้วอ่ำครับชนะไปในฮีทนี้ครับที่2เป็นหมายเลข31สุภชัยสรรพคุณครับชาวลิตอันดับที่1ที่2สุภชัยและที่3เป็นอัมพลพานทองมาดูการแข่งขันในที่2ครับเป็นเครื่องยนต์ BT9 3แหวนเหมือนกันนะครับเรือแบบเมื่อสักครู่แล้วครับเรือเครื่องหางยาวรุ่นเดียวกับเมื่อสักครู่แต่เป็นที่2แล้วครับตัดสินแล้วชาวลิตสุภชัยอัมพลพวกนี้คือตัวเต็งครับนักกีฬาที่เข้าแข่งขัน12คนนะครับหลังจากผ่านรอบคัดเลือกมาถึงรอบชิงชนะเลิศการปล่อยตัวครับการปล่อยตัวนั้นเป็นระบบที่ได้มาตรฐานมากๆนะครับจะมีเครื่องเกี่ยวหางของเรือและพอกรรมการให้สัญญาณทางกรรมการและเครื่องจักรก็จะลดหางเรือลงพอหางเรือแตะน้ำอะไรก็ออกตัวได้ทันทีพร้อมกันครับเพราะฉะนั้นยุติธรรมมากๆได้มาตรฐานครับเรือพวกนี้เคลื่อนที่ด้วยใบพัดที่หางแต่ว่าจะเร็วจะแรงอยู่ที่ฝีมือของนักกีฬาและการปรับแต่งเรือรวมถึงเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ต่างกันได้ไม่มากมันอยู่ที่ความรู้ของช่างเรื่องของลูกเล่นที่ช่างจะใส่ส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาก็เป็นช่างเองหลายคนนะครับต้องเข้าใจกลไกของเครื่องยนต์เป็นอย่างดีแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือฝีมือครับฝีมือในการขับขี่เรือตอนนี้สุภชัยชาวลิตกับอัมพลคือ3ตัวเต็งที่จะเป็นแชมป์สนามแรกของการแข่งขันครั้งนี้ครับ
รุ่นนี้จริงๆแล้วเป็นเรือที่ดูสนุกมากๆนะครับดูครับดูการเข้าทุ่นมาแล้วก็ยิงขึ้นไปออกจากโค้งขึ้นสู่ทางตรงยิงขึ้นไปโอ้โหนำลิ้วเลยครับต้องยอมรับสุภชัยไม่ธรรมดาจริงๆครับสุภชัยสรรพคุณขี่ได้ดีจริงๆนะครับการบังคับเรือของหมายเลข31ใช้ได้เลยครับตอนนี้ก็มีหลายคนพยายามจะไล่จี้ขึ้นมานะครับชาวลิศแก้วอามครับชนะไปแล้วในฮีทแรกฮีทที่2จะเป็นอย่างไร39อีกคนนึงครับอัมพลพานทองนี่นะครับ31ครับสุภชัยนั้นเป็นคนที่นำอยู่ในขณะนี้แม้ว่าในฮีทแรกไม่ชนะแต่ถ้าฮีท2เขาชนะเขาเป็นแชมป์สนามแรกทันทีครับสุภชัยยังคงอยู่ข้างหน้าสุภชัยดูลักษณะของการทิ้งตัวเข้าทุ่นรวมไปถึงจังหวะทางตรงครับทำตัวให้แอโรไดนามิกหรือว่าลู่หลงมากๆนี่แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้านสุดยอดครับแล้วดูการเข้าทุ่นนี่แหละครับแบนเข้าทุ่นห้ามรัดทุ่นนะครับรัดทุ่นโดนลงโทษทันทีรัดทุ่นนี่ถือว่าไม่มีสิทธิชนะเลยครับเพราะว่าจะโดนทำโทษหนักจังหวะเข้าทุ่นเสียบในขึ้นได้ไหมโอ้โหรักษาลายกันดีครับต้องชมนักกีฬาครับเนื่องจากว่าเรือพวกนี้มีความเร็วสูงมากและในการแข่งขันทางน้ำโดยการแข่งขันเรือหางยาวพวกนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนักกีฬาต้องมีสปิริตต้องมีน้ำใจนักกีฬาต้องไม่เจตนาทำร้ายหรือว่าเล่นงานคู่ต่อสู้ต้องไปตามลายตัวเองครับสปิริตสำคัญมากๆบริเวณนี้สวยงามมากนะครับมีอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรอยู่ใกล้ๆด้วยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดนครศรีอยุธยาครับชาวกรุงเก่าดูความเร็วทางตรงไม่ธรรมดาครับและเรือหางยาวสมัยนี้พัฒนาปรับแต่งมาสามารถเลี้ยวโค้งเข้าทุ่นได้ดีมากๆความคมของการเข้าทุ่นไม่ธรรมดาครับต้องแข็งแกร่งต้องฟิตและต้องเข้าใจเรือดีนะครับทิ้งเข้าเหมือนมอเตอร์ไซค์แบนเข้าทุ่นนะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์แบนเข้าโค้งอย่างไรอย่างนั้นเลยและต้องเข้าใจกลไกของเรือครับการบังคับเรือเหลือไปมองหลังนิดนึงตัวเองไปต่อครับสุภชัยสรรพคุณยังคงนำนะครับในเรือหมายเลข31คนนี้แล้วครับแล้วก็ดูแล้วชนะไปเลยครับสุภชัยอันดับที่1ครับจากสังกัดต้อช่างไก่เกาะตะเคียนครับอันดับที่1ที่2เป็นชาวลิศแก้วอ่ำและที่3อัมพลพานทองมาชมกันต่อนะครับการแข่งขันอยุธยา Long Tail Boat Racing 2016ครับเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่1การแข่งขันในรุ่นต่อไปเป็นเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4จังหวะ13แรงม้าฟังเหมือนนิดเดียวแต่เดี๋ยวมาดูความเร็วของเรือพวกนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับมีนักกีฬาจากทั่วประเทศนะครับเข้ามาแข่งขันเหมือนกับทุกรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากๆพวกเขาได้เข้าสู่เวทีระดับชิงแชมป์ประเทศไทยแล้วนี่ครับโอ้โหเรือมันกระดอนมันจริงนะครับนี่เรือตอนเดียวครับเรือตอนเดียวเขาเรียกว่าเรือกระโดดนะครับเพราะว่าเรือมันจะมีอาการอยู่นี่แหละครับกระดอนกับผิวน้ำแต่ต้องชมนักกีฬานะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับระบบของการแข่งขันเรือชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับเราจะมีการแข่งขันในรอบคัดเลือกหรือว่าฮีทหลังจากนั้นจะคัดเลือกนักกีฬา12คนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทั้ง2ฮีทคือฮีทที่1และฮีทที่2ผู้ชนะในแต่ละฮีทจะได้60คะแนนที่2ได้53คะแนนที่3ได้48คะแนนและรวมคะแนนที่ได้จากทั้ง2ฮีทในรอบชิงชนะเลิศใครได้มากที่สุดก็จะเป็นแชมป์สนามนี้ไปและเมื่อรวมทุกสนามของการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยใครได้มากที่สุดก็จะเป็นแชมป์ประเทศไทยใน5รุ่นที่มีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีครับสรุปผลการแข่งขันในเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4จังหวะ13แรงม้าแชมป์ในรุ่นนี้ได้แก่ธีรพงษ์อิ่มเอกครับที่2ซึ่งเป็นสุภชัยสรรพคุณและที่3ชาวลิศแก้วอ่ำการแข่งขันในรุ่นต่อไปเป็นเรือเครื่องหางยาวท้องถิ่นนะครับจัดมา2รุ่นสำหรับการแข่งขันที่จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับแต่ถ้าเป็นสนามอื่นก็แข่งขันรุ่นอื่นครับรุ่นกิจกรรมพิเศษนี้จะเป็นเรือเครื่องหางยาวท้องถิ่นกับเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4สูบครับเส้นทางการแข่งขันจะเป็นลักษณะของ drag racing หรือว่าการแข่งขันทางตรงไม่ถึง1กิโลเมตรครับประมาณ 6-700 เมตรนะครับวัดกันว่าใครวิ่งเร็วกว่าเข้าเส้นชัยปล่อยตัวพร้อมกันนะครับแข่งกันตัวต่อตัวครับ
นี่แหละครับวัดกันที่ความเร็วเลยครับปล่อยตัวพร้อมกันใครถึงเส้นชัยก่อนชนะไม่มีทุ่นไม่มีโค้งอะไรทั้งสิ้นวัดทางตรงเลยครับนักกีฬาทำเรือมาดีนอกจากนี้แล้วฝีมือในการขี่เรือก็สำคัญมากๆคู่ขี้สูสีโอ้โหหมวกแดงมาก่อนครับนิดเดียวเท่านั้นครับการแข่งขันในรูปแบบนี้ก็เหมือนการแข่งขัน drag racing ของรถยนต์พวก water mile อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเรือหางยาวนั้นแข่งขันทางยาวกว่าฝีไม้ลายมือก็สำคัญครับรวมไปถึงทักษะในการบังคับเรือคุณต้องขี่เรือให้ตรงนะครับบังคับเรือให้ตรงที่สุดและต้องปรับแต่งเครื่องยนต์มาเหมาะสมสำหรับการแข่งขันนอกจากนี้แล้วแรงต้นหรือว่ากำลังตอนออกสตาร์ทสำคัญมากๆครับนักกีฬาฝีมือดีหลายคนนะครับที่เป็นตัวเต็งในรุ่นนี้คือพงศพักทรัพย์ผลหรือเบิร์ด BCC แล้วก็สมัยหวานฉ่ำครับจากอพอลโล 11 และจรัญรอดบุญชัยจากจอมิตรใหม่บางพลีการแข่งขันในรุ่นนี้ได้รับความสนใจมากๆนะครับจากกองเชียร์และผู้ชมจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและคนที่เข้ามาในสนามบริเวณทุ่งนเรศวรครับดูสิครับดูการวัดความเร็วทางตรงน่ากลัวนะครับไม่ใช่ไม่น่ากลัวครับความเร็วสูงขนาดนี้และมวลน้ำขนาดนี้ครับในบริเวณอ่างเก็บน้ำผลการแข่งขันครับพิธีมอบรางวัลในการแข่งขันรุ่นเครื่องหางยาว2ตอนเครื่องยนต์ BT9 3 แหวนผู้ที่ได้ขึ้นโพเดียมรับรางวัลมีทั้งหมด5คนด้วยกันนะครับชนะเลิศครับอันดับที่1ได้แก่สุภชัยสรรพคุณครับจากต้อช่างไก่เกาะตะเคียนจันทบุรีได้รางวัลชนะเลิศไปครับเรือเครื่องหางยาว2ตอนนะครับเครื่องยนต์ BT9 3 แหวนรองชนะเลิศอันดับ1หรือว่าได้ที่2ในสนามนี้นะครับได้คะแนนสะสมไป53คะแนนในสนามนี้ชาวลิตแก้วอ่ำครับอันดับที่3เป็นอัมพลพานทองอันดับ4เชิดชัยอินเอกและอันดับที่5วีรพัฒน์จิตราพัฒน์ใครรวมคะแนนสะสมทุกสนามได้มากที่สุดจะเป็นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้คุณสุภชัยสรรพคุณเอาไปก่อนเลยครับ60คะแนนเต็มการแข่งขันในรุ่นเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4จังหวะ13แรงม้าชนะเลิศได้แก่พีรพงษ์อิ่มเอกครับจากโยธาคิมหันงามการช่างหนุ่มคลอง3จันทบุรีชนะเลิศไปได้60คะแนนเต็ม53คะแนนสำหรับคะแนนที่2นะครับหรือว่ารองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่สุภชัยสรรพคุณครับจากต้อช่างไก่เกาะตะเคียนจันทบุรีที่3เป็นชวลิตแก้วอ่ำเอาไป48คะแนนครับจากสนามนี้ที่4วิทูลรัตนเลิศจากจ่าเรซซิ่งและอันดับที่5นิเวศนาพรครับหรือว่าคุณโอเล่จากโอเล่ช่างวิทย์จันทบุรีต่อไปครับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศในรุ่นเรือเครื่องหางยาว2ตอนเครื่องยนต์150 cc จูเนียร์นะครับชนะเลิศได้แก่อินจันเกษมนักกีฬาดังของวงการเรือหางยาวประเทศไทยครับสังกัดทีมอชัยฤทธิ์ได้ไป60คะแนนเต็มครับท่านเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยนะครับเป็นผู้มอบรางวัลที่2คุณไพฑูรย์สิงห์หานาจากขวัญใจน้องใหม่และที่3อภิชาสวัสดีครับที่4เป็นพีรวัตรวุฒิเกตและที่5ธีรเดชบัวพุ่มคุณสุริพงศ์นะครับในฐานะของเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือเร็วผมขออนุญาตเรียนเชิญอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดงานวันนี้นะครับคุณวินิตวงศ์ยิ่งกุลผู้ดำต่อไปเป็นพิธีมอบรางวัลในรุ่นกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นสำหรับสนามนี้นะครับที่แข่งขันแรกกันแล้วครับวัดความเร็วทางตรงเลยนะครับใครเข้าเส้นชัยก่อนในรุ่นกิจกรรมพิเศษเรือเครื่องหางยาวท้องถิ่นชนะเลิศได้แก่พงพักทรัพย์ผลเบิร์ด BC ที่2สมัยหวานฉ่ำจากอพอลโล 11และอันดับ3จรัญรอดบุญชัยจากจอมิตรใหม่บางพลีครับเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4สูบที่เรียกกันว่ากระบะนั่นเองนะครับ K Standard แข่งขันแบบบนทุ่นการแข่งขันรุ่นนี้มีการเก็บคะแนนสะสมชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยด้วยนะครับรุ่นนี้นั้นแข่งขันในเส้นทางที่เรียกกันว่าเซอร์กิตหรือว่ามีทุ่นให้วนนะครับเส้นทางการวนทุ่นนั้นจะเป็นลักษณะของการวิ่งทวนเข็มนาฬิกาจากจุดสตาร์ทนะครับตรงขึ้นไปเรียบกับ
บริเวณฝั่งของอ่างเก็บน้ำแล้วก็วนไปทางด้านถนนใหญ่ก่อนที่จะวนกลับมาครับในรุ่นนี้ก็มีนักกีฬาฝีมือดีๆหลายคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันดูทักษะของนักกีฬาขอเรียนเลยว่าเรือหางยาว2 ตอนพวกนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับดูครับดูการควบคุมของนักกีฬาไทยส่วนใหญ่พวกนี้ก็ทำเรือด้วยตัวเองนะครับจะมีช่างคอยดูแลด้วยที่สำคัญนักกีฬาต้องคุ้นเคยกับเรือการปล่อยตัวนั้นแข่งขันพร้อมกันเหมือนกับรุ่นอื่นครับจะมีการแข่งขันในรอบคัดเลือกแล้วก็หานักกีฬาที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งแข่งขันเป็น2ทีมเหมือนกันครับเรือหมายเลข89วุฒิพงษ์กัญญานุชครับเมื่อสักครู่นะครับจากช.รัตนเจริญพรเรือดีครับนักกีฬาก็ดีตกแต่งเรือมันสวยงามมากๆการแข่งขันในฮีทแรกนั้นตัวเต็งคือคุณวิชาญคุ้มเมนนะครับจากกรมทุนศรีเจริญทรัพย์เรือหมายเลข59เขาบอกว่าลำนี้แรงมากและคุณวิชาญบังคับเรือได้ดีนอกจากนี้89น่ากลัวครับวุฒิพงษ์กัญญานุชนอกจากนี้ก็ยังมีคุณมานะพุ่มเรืองนะครับและคุณพรเทพฉิมบ้านไร่ที่น่าจับตามองสำหรับการแข่งขันในรุ่นเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4 สูบการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับมีนักกีฬาที่เป็นตัวเต็งทั้งหมด6 คนด้วยกันต้องใช้ทักษะในการบังคับเรือเป็นอย่างสูงมากๆเนื่องจากว่าที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับในเรื่องของคลื่นหรือว่าในส่วนของแรงกระเพื่อมจากน้ำจะไม่มีนักกีฬานั้นแข่งในน้ำนิ่งๆเลยครับเพราะฉะนั้นวัดฝีมือจริงๆครับนี่เป็นรายชื่อของนักกีฬาที่แข่งขันนะครับแต่ว่าในรอบชิงชนะเลิศนั้นมีนักกีฬาผ่านเข้ามา6 คนปล่อยตัวพร้อมกันครับ6 คน6 ลำสตาร์ทไปแล้วครับต้องมาดูครับด้านในหรือด้านนอกจะได้เปรียบส่วนใหญ่แล้วด้านในจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าออกสตาร์ทเรียบกับเส้นทางการวิ่งอยู่แล้วด้านนอกใช้ความเร็วด้านนอกจะอ้อมตัดลายแซงและเรือมันยาวครับดูขนาดของเรือครับไม่ธรรมดาครับตอนเดียวนี่เขาเรียกว่าเรือกระโดดเลยนะครับนี่ครับดูลักษณะการเข้าทุ่นโอ้โหด้านในเข้าทุ่นสวยจริงๆครับเข้าทุ่นคมมากๆฝึกซ้อมมาดีครับเพื่อการแข่งขันระดับนี้โดยเฉพาะคุณวิชาญคุ้มเนนครับตัวเต็งของการแข่งขันจากกรมทุนศรีเจริญทรัพย์ขึ้นมาเป็นผู้นำสุดยอดครับวิชาญคุ้มเนนสมเป็นตัวเต็งจริงครับดูการแบ่งเข้าทุ่นของนักกีฬาทั้งหมดมี3 ทุ่นนะครับวนทวนเข็มนาฬิกาใครเข้าเส้นชัยก่อนเมื่อครบรอบของการแข่งขันชนะโอ้โหเร็วจริงๆครับสุดๆต้องบอกแบบนี้เลยครับนี่คือนิมิตใหม่ของวงการนะครับกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยนั้นซึ่งจะถูกรับรองโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นกีฬาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าน่าสนใจเลยคิดว่านอกจากเรือสูบที่มีการแข่งขันมาก่อนหน้านี้ให้มีการแข่งขันเรือหางยาวซึ่งเป็นพาหนะที่ผลิตโดยคนไทยทำโดยคนไทยครับวัดฝีมือเพื่อชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยภายใต้สโลแกนของสมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยนะครับโดยคุณวรวุฒิ รงค์ภักดีว่ากีฬาเรือเร็วของไทยก้าวไปสู่สากลสร้างสุขแก่มวลชนด้วยผลแห่งธรรมาภิบาลมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่จะควบคุมเรือแบบนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าคุณวิชาญคุ้มเนียนกันแน่จริงชนะไปครับในการแข่งขันฮีทครับรอบชิงชนะเลิศที่1วิชาญคุ้มเนียนได้อันดับที่1ครับที่2เป็นมานะพุ่มเรืองที่3วุฒิพงษ์กัญญาการแข่งขันมี2ฮีทครับเหมือนกับรุ่นที่เราเห็นก่อนหน้านี้การแข่งขันฮีทที่2ของเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4 สูบหรือที่เรียกกันว่าเรือกระบะเพราะว่าเป็นเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวนะครับมันจะกระโดดอย่างที่เห็นแล้วครับนักกีฬาจากทั้งหมด10 คนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ6 คนนะครับวิชาญคุ้มเนียนชนะมาแล้วในคลิปแรกที่2หมายเลข59จะเข้าวินอีกหรือเปล่าออกสตาร์ทครับและก็แกะออกตัวได้ดีอีกครั้งครับวิชาญคุ้มเนนมานะพุ่มเรืองพรเทพฉิมบ้านไร่รวมถึงวุฒิพงษ์กัญญานุชนะครับที่มีผลงานดีจากฮีทแรกคราวนี้บี้กันขึ้นมาเพื่อแย่งอันดับที่2ครับวิชาญคุ้มเนนออกตัวได้ดีอีกครั้งออกตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งจริงครับไม่ใช่ว่าแซงง่ายๆแต่ว่าก็แซงได้อยู่ที่จังหวะอยู่ที่การเลือกลาย
และเรื่องของโชคก็สำคัญครับบางคนนำอยู่ดีๆจะจบการแข่งขันอยู่แล้วอยู่ดีๆเครื่องพังเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ครับแต่นี่คือกีฬาที่มีความเร็วสูงนะครับและตัวนักกีฬาเองก็อยู่บนเรือเพราะฉะนั้นความปลอดภัยสำคัญที่สุดทางสมาคมกีฬาเรือเร็วเล็งเห็นถึงความสำคัญของการแข่งขันนะครับในรายการนี้ก็มีนักกีฬาต้องสวมหมวกกันน็อกและใส่เสื้อชูชีพด้วยสำคัญมากๆครับสมัยก่อนพูดง่ายๆเราแข่งขันกันแบบบ้านๆนักกีฬาอาจจะไม่สวมหมวกกันน็อกอาจจะไม่มีชูชีพมาใส่แบบนี้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นแต่ต้องปรับและพัฒนาเพื่อยกระดับมาตรฐานของการแข่งขันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับวิชาญคุ้มเนนครับออกมาดีอีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันที่2นำมาปัจจัยอย่างก็คือคลื่นที่เรือลำหน้าสร้างถ้าเรือลำหลังวิ่งตามคลื่นของเรือลำหน้าถือว่าร่องน้ำที่เรือลำหน้าสร้างแล้วอาจจะเรือสะดุดมีปัญหาได้นี่เป็นเครื่องยนต์4 สูบนะครับดูการเลี้ยวไม่ธรรมดาครับแบนเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับก้นทับแตะน้ำนะครับข้อสำคัญก่อนที่จะเข้าทุ่นหรือว่าเข้าโค้งต้องเบาเรือก่อนลดความเร็วนิดนึงและในจังหวะเข้าทุ่นหรือว่าเข้าโค้งแล้วค่อยเร่งความเร็วออกจากทุ่นออกจากโค้งนั้นนี่ครับเบาเข้าปุ๊บออกจากทุ่นเร่งความเร็วขึ้นไปเดินคันเร่งต่อนั่นแหละครับลักษณะของการเข้าทุ่นทักษะก็คือสิ่งสำคัญการฝึกฝนพวกนี้ฝึกกันมาหลายปีครับกว่าจะได้ระดับนี้ขอย้ำเลยนะครับไม่ง่ายครับการแข่งขันเรือเร็วขี่ไม่ง่ายจริงๆใครที่เคยขี่เรือหางยาวจะรู้เลยครับว่านักกีฬาพวกนี้ขั้นเทพต้องเรียกแบบนั้นเลยครับและวิชาญคุ้มเนนครับแกก็สบายๆอีกครั้งในการแข่งขันที่2ที่แรกชนะมาแล้วที่2 59ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่1ก็ดูลีลากันครับดูลีลาการเข้าทุ่นอยู่ข้างหน้าและแกบางลายครับบางลายให้ข้างหลังขึ้นไม่ได้ไม่รู้ข้างหลังจะทำยังไงมานะพุ่มเรืองเลยเหนื่อยครับแม่เห็นใจมานะพุ่มเรืองแล้วก็พรเทพรวมไปถึงสุภาพเลยนะครับแซงลำบากจริงครับวิชาญคุ้มเนนแกเก๋าและเป็นเกมครับอยู่ด้านหน้าก็บังลายได้ดีความแข็งแกร่งความฟิตของร่างกายก็สำคัญนะครับแผ่วไม่ได้ทักษะก็ต้องดีด้วยนี่คือชนิดกีฬาที่ประเทศไทยจัดการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นปีแรกครับการแข่งขันเรือหางยาว Long Tail Boat ครับได้รับการยกย่องจากชาวต่างประเทศด้วยว่ามันเป็นสมองของคนไทยที่พัฒนาพาหนะทางน้ำแบบนี้ได้ต้นทุนก็ไม่สูงและเป็นเรือที่มีประสิทธิภาพมากโดยเฉพาะยิ่งกับสภาพทางน้ำของประเทศไทยตามแม่น้ำตามลำคลองต่างๆและเป็นพาหนะที่ใช้ในการสัญจรไปมานานเกือบ100 ปีแล้วนะครับในประเทศไทยใช้ทำการค้าขายได้ครับเดี๋ยวนี้เราก็ปรับมานะครับให้มีการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยวิชาญคุ้มเนนขี่ดีจริงๆครับต้องยอมรับครับแกควบคุมเรือได้ดีมากๆและเก๋าก็คือเรื่องของลาย racing line ของวิชาญคุ้มเนนไม่ธรรมดาเข้าทุ่นทิ้งน้ำหนักแบนครับเหมือนมอเตอร์ไซค์แบนเข้าครับแล้วก็ออกเดินคันเร่งต่อออกปุ๊บเดินคันเร่งปื๊ดขึ้นนี่แหละครับวิธีการขี่เรือเร็วของวิชาญคุ้มเนนสมบูรณ์แบบครับตามตำราเป๊ะเลยแบนเข้าออกจากโค้งเดินคันเร่งต่อเป็นจริงครับต้องเรียกว่าเป็นจริงๆมือท่านเทพครับคนอื่นได้แค่เข้ามาไล่จี้คุณวิชาญใกล้ๆเท่านั้นแต่ไม่สามารถแซงวิชาญคุ้มเนนได้เลยวิชาญคุ้มเนนก็เลยชนะไปอีกฮีทหนึ่งครับรวมแล้ว2ฮีทได้ไป60 กับ 60 120คะแนนเต็มที่2เป็นมานะพุ่มเรืองที่3พรเทพสิทธิ์บ้านไร่ครับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรุ่นกิจกรรมพิเศษหรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4 สูบนะครับวัดกันความเร็วทางตรงอย่างเดียวใครเข้าเส้นชัยก่อนชนะในการพบกันระหว่างภักพลสุดเกตจาก SS Service และศักดิ์ชัยกะสายศรีจากทีมนายกชนิดครับ
รอบชิงชนะเลิศใครเข้าเส้นชัยก่อนเป็นแชมป์ไปเลยครับรุ่นนี้ไม่ได้มีการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับแต่ว่าแข่งขันเฉพาะสนามพระนครศรีอยุธยาแล้วครับออกตัวกันมาแล้วครับพักขพลกับศักดิ์ชัยครับพักขพลกับศักดิ์ชัยตีคู่กันขึ้นมาครับตอนนี้ดูเหมือนว่าพักขพลจะเร็วครับเร็วมากๆพักขพลจาก SS Service ครับพักขพลหรือศักดิ์ชัยเดี๋ยวมาวัดกันที่เส้นชัยครับนำอยู่ก็ไม่แน่พักขพลชนะไปครับพักขพลสุดเกตเป็นแชมป์ไปการแข่งขันในรุ่นต่อไปครับเรือเครื่องหางยาว2ตอนนะครับเครื่องยนต์4สูบเครื่อง K Standard เครื่อง K ก็เป็น KE นะครับรหัสเครื่องยนต์ที่ทาง Toyota เคยใช้กับรถยนต์แล้วก็พาหนะหลากหลายอย่างครับการแข่งขันในรุ่นนี้เป็นการแข่งขันในรูปแบบของทางตรงหรือว่า Drag Racing ในการแข่งขัน Drag Racing วัดกันที่ใครเข้าเส้นชัยก่อนปล่อยตัวพร้อมกันห้ามจำสตาร์ท98เมื่อสักครู่นี้คือรุ่งอรุณแก้วนุ่มนะครับจากชรัตนเจริญพรส่งมา2คนครับชรัตนเจริญพรนอกจากรุ่งอรุณและยังมีเด่นทิมกลั่นคนหนึ่งการแข่งขันในรุ่นนี้มีการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับการแข่งขันอีกคู่หนึ่งคือไตรเทพจิตส่งเสริมเจอกับมานะพุ่มเรืองครับมานะว่ากันว่าสพัฒนกิจคลองด่านห้ามแพ้มานะโอ้โหฉีกกระจายมานะพุ่มเรืองไม่รู้ว่าไตรเทพมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับดูแล้วเรือปิดฟอร์มไปครับโอ้โหแต่มานะฉีกกระจายครับแบบนี้ไตรเทพน่าจะมีปัญหาเรื่องของเรือด้วยแหละครับก็เป็นนั้นว่ามานะพุ่มเรืองครับเอาชนะไตรเทพจิตส่งเสริมไปได้ครับสุดยอดจริงครับสพัฒนกิจครองด่านตัวเต็งของการแข่งขันแล้วก็เป็นนั้นว่ามานะเป็นผู้ชนะได้คะแนนสะสมจากสนามนี้60คะแนนครับไตรเทพได้รองแชมป์ทีมของนายกเต่านะครับได้53คะแนนบนโพเดียมรับรางวัลครับบริเวณขอบน้ำของทุ่งนเรศวรนะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุ่งภูเขาทองที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับแต่ช่วงหลังก็จะเรียกกันว่าทุ่งนเรศวรนะครับพิธีมอบรางวัลครับในรุ่นเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4สูบชนะเลิศได้แก่วิชาญคุ้มเนนจากโรงกลึงศรีเจริญทรัพย์อันดับ2รองชนะเลิศได้แก่มานะพุ่มเรืองครับจากสพัฒนกิจคลองด่านและอันดับที่3ได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านด้วยเป็นพรเทพฉิมบ้านไร่จากทีมช่างหนึ่งครับอันดับที่4เป็นสุภาพปั้นทองดีและที่5วุฒิพงษ์กัญญานุชใครพลาดจากสนามนี้เอามาแก้ตัวได้คราวหน้าครับอันดับ1ของเราเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทคุณพักขพลสุดเกตจาก SS Service พิธีมอบรางวัลในรุ่นกิจกรรมพิเศษเรือเครื่องหางยาวตอนเดียวเครื่องยนต์4สูบรุ่นนี้ไม่ได้มีการเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับแต่ผู้ชนะแรกเร็วที่สุดพักขพลสุดเกตจาก SS Service ที่2เป็นศักดิ์ชัยกับสายสีจากนายกชนินและที่3พรเทพสิงห์บ้านไร่จากช่างหนึ่งหรือซิ่งลงแข่งในหมายเลข3ด้วยคุณพรเทพฉิมบ้านไร่จากช่างหนึ่งเรือรุ่นนี้แข่งขันเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่อื่นกิจกรรมพิเศษอาจจะเป็นเรือแบบอื่นพิธีมอบรางวัลในรุ่นต่อไปครับเรือเครื่องหางยาว2ตอนเครื่องยนต์4สูบชนะเลิศได้แก่มานะพุ่มเรืองจากสพัฒนกิจคลองด่านการแข่งขันในรุ่นนี้แข่งขันแบบแร็กนะครับวิ่งทางตรงไม่ได้มีทุนครับชนะเลิศไปครับมานะพุ่มเรืองอันดับที่2รองชนะเลิศได้แก่ไตรเทพจิตส่งเสริมจากทีมนายกเต่าเรือมีปัญหาในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับโดนมานะทิ้งห่างไปเยอะเลยสรุปแล้วมานะพุ่มเรือง60คะแนนครับไตรเทพจิตส่งเสริม53คะแนนที่3รุ่งอรุณแก้วนุ่มลุ้นกันต่อครับสนามต่อไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต่อไปชมพิธีปิดการแข่งขันนะครับจากท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมพรผมจุลกรขอลาไปก่อนในช่วงนี้สวัสดีครับท่านอุปนายกสมาคมกีฬาความเร็วทางน้ำประเภท
เครื่องเรือหางยาวท่านเลขาสมาคม นักกีฬา ผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้มามอบถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติให้กับนักกีฬาในการแข่งขันอยุธยาลองเทลโบสเลสซิ่ง 2016 ในวันนี้ ผมทราบดีครับว่าการจัดการแข่งขันกีฬาแต่ละครั้งมีภารกิจที่ซับซ้อนมากมายมีความเหนื่อยยากคณะกรรมการจัดการแข่งขันต้องเป็นมือประสาน10 ทิศจึงจะให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้แต่ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกท่านที่ต้องการพัฒนากีฬาเรือเร็วไปสู่จุดมุ่งหมายไปสู่เส้นทางที่ท่านตั้งเป้าประสงค์ไว้ก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับนักกีฬาผู้ได้รับชัยชนะในการแข่งขันถือว่าเป็นครั้งแรกในระดับประเทศต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้แก่บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นผู้ให้การสนับสนุนหลักของสมาคมกีฬากีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดที่ให้ความคุ้มครองอุบัติเหตุแก่นักกีฬาทุกท่านช่วยกันสนับสนุนให้กีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยได้พัฒนาก้าวไกลไปสู่ระดับนานาชาติในอนาคตภายใต้คำฝันของสมาคมที่ว่ากีฬาเรือเร็วของไทยก้าวไกลสู่สากลสร้างสุขแก่มวลชนด้วยผลแห่งธรรมาธิบาลการแข่งขันกีฬาเรือเร็วอยุธยาลองเทลโบสเลสซิ่ง 2016 สนามหนึ่งในครั้งนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากมีผู้เข้าชมการแข่งขันจำนวนมากเป็นไปด้วยความราบรื่นสนุกสนานให้ความสุขแก่ประชาชนด้วยการใช้กีฬาเป็นสื่อกลางสร้างความรักความสามัคคีให้กับพวกเราทุกคนทั้งนี้ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งบารมีของพระบรมกษัตริย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชคุ้มครองให้ทุกท่านที่เข้าร่วมงานตลอดจนนักกีฬาและทีมเรือทุกทีมประสบแต่ความสุขความสนุกสนานความปลอดภัยเดินทางกลับไปพบบุคคลที่ท่านรักด้วยความสวัสดิภาพผมขอปิดการแข่งขันณบัดนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปดังให้นักกีฬาทุกท่านและทุกทีมที่ทำการแข่งขันครับเจอกันใหม่สนามหน้าสุพรรณบุรีวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ เอาเลยครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับอีกหนึ่งท่านที่ถือว่าได้รางวัลเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่ ชื่อพงพักทรัพย์ผลครับ พี่พงษ์พัฒน์ทรัพย์ผลนะฮะขอเรียกชื่อเล่นๆแล้วกันพี่ ชื่อเบิร์ดครับ พี่เบิร์ดผมถามพี่เบิร์ดแบบนี้ว่าถ้วยรางวัลที่ได้วันนี้นะครับผมพี่เบิร์ดเนี่ยวันนี้ลงแข่งในรุ่นไหนอะไรยังไงครับ รุ่น 18 เรือโดดท้องถิ่นครับ 18ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วรางวัลที่ได้วันนี้คือรางวัล ที่ 1 ครับ ชนะเลิศนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยถามก่อนเลยพี่ความรู้สึกสำหรับสมาคมเรือเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งถือว่าอันนี้เนี่ยเราได้ถูกบรรจุแล้วในการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ดีใจครับที่ทำให้ได้เป็นงานใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือปกติเนี่ยเราแข่งกันปกติธรรมดาจัดกันเองใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เป็นสนามบ้านๆธรรมดาตามงานวัดอย่างเงี้ยครับ แต่คราวนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวพี่น้องที่รักเรือเร็วนะฮะทั่วประเทศไทยมารวมตัวกัน แล้วก็ถือว่าเป็นถ้วยก็ถือว่าเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยรู้สึกว่าสแตนดาร์ดขึ้น เพราะฉะนั้นครับฝากหน่อยครับถ้าเกิดครั้งหน้าจัดงานอยากให้มีอะไรเพิ่มขึ้น หรือว่าอยากจะแบบมีความรู้สึกอะไรต่อการจัดงานในครั้งนี้บ้างครับ ก็ดีใจนะครับที่จัดงานใหญ่ๆแบบนี้ แต่ครั้งหน้าผมขอให้มีพวกรุ่นแบบเนี้ยทางตรงอีกครับ ก็ฝากไปถึงผู้ใหญ่ด้วยแล้วกันนะ แต่ว่าขอให้มีรุ่นทางตรง นะครับผม ครับผม แต่วันนี้ดีใจมากน้อยขนาดไหนครับกับถ้วยรางวัลที่ได้ครับ ก็ดีใจมากครับ โอเคนะค ค รั รั บบ ผม แน่นอนครับผมนี่คือ
อาจจะไม่ใช่นักพูด แต่วันนี้เป็นนักแข่งนะฮะแล้วก็ทำได้ก็แบบนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ารุ่นต่อไปจะเป็นแบบไหนความรู้สึกของผู้ที่คว้ารางวัลรุ่นต่อไปจะเป็นแบบไหนวันนี้ขอบคุณพี่มากแล้วกัน ครับผม ขอบคุณพี่เบิร์ดครับขอบคุณครับ ครับ รวมไปถึงผู้ชายที่อยู่ข้างๆผมนี้นะฮะอยู่ดีๆทำไมเขาถึงมีถ้วยรางวัล2ถ้วยเพราะฉะนั้นแล้วทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อมานะพุ่มเรืองครับ พี่มนาพุ่มเรืองเป็นนักแข่งของทีม สพนกิจของด่านครับ สพัฒนกิจคลองด่านครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาถามกันเลยดีกว่านี่น่าจะเป็นคนแรกนะฮะที่ถือว่าปีนี้ถือ2ถ้วยด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเรสแรกสนามแรกวันนี้ครับทั้ง2ถ้วยนี่ได้รางวัลอะไรยังไงบ้างครับ อันนี้ได้กระบะอ้อมทุนครับ อันนี้2ตอนทางตรงครับ4รูครับ ได้รางวัลอะไรฮะช ที่ นะ อันนี้2ตอนที่1ครับ อันนี้อ้อมทุนได้ที่2ครับ โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็น1ด้านนะครับที่เป็นคนขับเองด้วย ครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตถามความรู้สึกเลยเพราะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นปีแรกด้วยนะครับที่ทางสมาคมกีฬาการแข่งขันเรือเร็วแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับผมได้เขาเรียกว่าได้บรรจุกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่มีมาตรฐานแล้วก็เป็นสแตนดาร์ดรู้สึกยังไงบ้างครับผม ขอขอบคุณสมาคมครับ เรือเร็วแห่งประเทศไทยครับ ขอขอบคุณมากครับ แน่นอนครับผมยากกว่าการที่จะได้แชมป์นั่นคือการรักษาแชมป์เพราะฉะนั้นครับครั้งหน้าที่สุพรรณบุรีเดี๋ยวเราดูดีกว่าครับว่าพี่คนนี้นะฮะพี่ชายของเราคนนี้จะยังสามารถครองถ้วยไว้ในมือได้หรือเปล่าขอบคุณมากครับเอาเลยครับคุณผู้ชมครับและนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ขึ้นโพเดียมนะครับในวันที่2ของการแข่งขันนะครับผมสำหรับงานนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับ ไตรเทพจิตส่งเสริมครับ มาจากทีมอะไรครับพี่ไตรเทพ ซุปเปอร์ปีชานายกเต่าครับ ซูเปอร์บิชานายกเต่านะฮะหรือว่ามาจากทางนายกเต่านั่นแหละนะครับผมสำหรับถ้วยที่อยู่ในมือเนี่ยนะฮะเป็นรางวัลประเภทไหนครับที่ได้วันนี้ฮะ รองรางวัลอันดับ1ครับตุ้น2 ตอนทางตรงครับ ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่แข่งกันในวันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้เป็นในส่วนของรองชนะเลิศอันดับ1ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วฮะถามก่อนเลยว่ากว่าจะได้แบบฟิตเครื่องมาขนาดนี้การแข่งขันขนาดนี้เราใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดไหนครับ ก็เป็นเดือนครับพี่ เฉพาะงานนี้ก็ประมาณ 2 เดือนครับ 2 เดือนเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะรวมไปถึงนี่ปีการจัดการแข่งขันครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกไหมครับที่ถือว่าให้เรามีการเซฟตี้ในการใส่ทั้งชูชีพแล้วก็หมวกกันน็อก ครับผมก็ดีครับ เพราะว่าการใส่หมวกกันน็อกเนี่ยก็ช่วยของลดอุบัติเหตุเวลาเรือคว่ำหรืออะไรที่กระแทกศีรษะเราได้ครับผม ถือว่าก็เป็นความปลอดภัยที่อย่างหนึ่งที่พวกเรายังไม่เคยได้ใช้นะครับ วันนี้ก็ได้ใช้แล้ว แน่นอนครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับนะฮะสมาคมกีฬาเรือเร็วแห่งประเทศไทยครับซึ่งถือว่านี่เป็นการจัดการแข่งขันแบบสแตนดาร์ดหรือว่าแบบสากลแล้วแบบมาตรฐานแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความปลอดภัยนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นถามเลยฮะนี่เป็นเพียงแค่เรสแรกเท่านั้นนะครับปีนี้ไม่ได้มีแค่สนามเดียวไม่ได้มีแค่เรสเดียวครับเรสหน้าเรสที่2หรือว่าสนามที่2ครับเราจะไปแข่งขันกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีคิดว่าเราจะขยับอันดับหรือเราจะยังรักษาตำแหน่งแบบนี้ไว้ได้ไหมฮะ คิดว่าครับน่าจะขยับอันดับได้ แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดละกันเพราะการแข่งขันนะพี่นะ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นครับทีมของท่านนายกเต่าแน่นอนฮะเตรียมเชียร์ได้เลยครับสนามหน้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมจะสามารถขยับอันดับเพราะถ้าเกิดขยับปุ๊บจะเท่ากับรางวัลชนะเลิศทันที หรือว่าจะยังคงรักษาเขาเรียกว่าถ้วยรางวัลไว้ในมือได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นติดตามได้สนามหน้าวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ 2 วันของการแข่งขันอยุธยา Long Tail Boat Racing 2016 นะครับถือว่าดุเด็ดเผ็ดมันแม้อากาศเขาเรียกว่าในประเทศไทยหรือว่าอากาศที่พระนครศรีอยุธยาจะร้อนขนาดไหน แต่ความร้อนแรงของการแข่งขันเยอะมากกว่านั้นแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วครับการแข่งขันดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดไม่มีผู้สนับสนุนหลักใจดีครับต้องขอขอบคุณบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับรวมไปถึงครับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดด้วยครับที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้และที่สำคัญเลยครับเจ้าของพื้นที่แห่งนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่คอยเอื้อเฟื้อนะครับผมหลายๆอย่างรวมไปถึงสถานที่แห่งนี้ครับให้เราได้จัดการแข่งขันแบบนี้เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นแล้วครั้งหน้าผมพูดได้คำเดียวครับว่ามันกว่านี้แน่นอนดูเดือดกว่านี้แน่นอนและที่สำคัญครับผมคิดว่าปริมาณหรือว่าจำนวนเรือที่จะลงทำการแข่งขันเนี่ยนะฮะเยอะกว่านี้แน่นอนครับเจอกันครั้งหน้าครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ